เป็นกรรมดีกรรมภาษาเรียกว่าวันศีลหน่อยเป็นการประชุมพระคนมีปัญหาในพาร์ทของสงสัยจะสื่อปรึกษาหารือซึ่งกันและกันเพื่อปรับปรุงความคิดความอ่านในถูกต้องตามแบบของธรรมะจะมีโอกาสเมื่อเรียนเป็นนั้นพอคนเอาสิอยู่ร่วมกันในหลายคนก็จะต้องมีปัญหาไม่น้อยเท่าไหร่ ส่วนปัญหาส่วนตัวอย่างหนึ่งปัญหาเกี่ยวกับโมฆะมาว่าทางธรรมและทางโลกพออยู่ร่วมกันแต่สองคนกันไปจะต้องมีปัญหามีการปรับปรุงระเบียบประเพณีในการปฏิบัติสมัยทางพุทธกาลเป็นก็ถือระเบียบอันนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญเรียกว่าภาวินัยเพราะว่าวินัยหมายความเป็นข้อบัญญัติผู้ได้ล่วงละต้องปรับโทษส่วนธรรมะนี่เป็นสิ่งที่พยายามปฏิบัติจะเป็นตามความสามารถของแต่ละคนที่ว่าบ่เป็นโทษแต่ยังมีโทษอยู่ด้วยกันโทษในที่นี้ก็หมายถึงว่าบ่ได้บรรลุธรรมะเป็นไปตามลำดับกันขณะตอนเดินถึงเข้าได้พิจารณากันอยู่กับเรื่องระเบียบประเพณีเป็นว่าสำนักต่างๆคนจะมีระเบียบของคนไว้เพื่อให้แต่ละคนเป็นไปเพื่อความสามัคคีดีพอซึ่งกันและกันเพื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างเท่ากับก็ได้ประสบศึกษาหารือกันมาบ่อยๆเรื่องขอวัดปฏิบัติเฉพาะตัวของแต่ละคนซึ่งมีศรัทธามาบวชในพระพุทธศาสนายึดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งพิงอาศัยในด้านภายในที่จิตใจของเขาแต่ละคนก็คงติดสนใจเพราะเป็นประโยชน์ศรัทธาเป็นประโยชน์ความเชื่อความเลื่อมใสเกี่ยวใจใส่เพื่อถึงมาศึกษาให้เข้าใจในข้อวัดต่างๆแล้วก็จะลงมือทุ่มเทลงในการประพฤติปฏิบัติบรรลุเหตุให้ดีอันนี้คงเป็นเจตนาของแต่ละคนที่ตั้งไว้เพื่ออุตสาห์พยายามมุ่งหน้ามาเพื่อประพฤติปฏิบัติกำลังมาถึงแล้วบางที่อาจจะมีเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งเป็นอารมณ์ฝ่ายบ่ดีเรื่องจิตใจเป็นในด้านฝ่ายธรรมก็ได้ไอ้ของเรานี่มันเป็นของที่รับกันทั้งฝ่ายดีและฝ่ายบ่ดีทั้งฝ่ายสูงและฝ่ายต่ำแล้วแต่เฮาสิเลือกใช้ได้ตามเป้าหมายตามเจตนาของเฮาบางคนก็เอาในสิ่งที่บ่ดีมาใส่มันก็ขัดของกับหมู่กับคณะขัดของกับระเบียบพระธรรมวินัยเป็นการทำลายเจตนาความคิดเห็นของตนที่ได้ตั้งไว้แต่สมัยก่อนสิมาบวชก่อนสิมาบำเพ็ญกฎพรหมจรรย์ตลอดถึงเป็นการทำลายหมู่คณะไปในตัวทำลายถึงมัดไปตามไปสุดสายทำลายถึงวงศาคณะญาติตระกูลของเราทำลายจนถึงพระศาสนาเพราะว่ามันทำลายอันเดียวกับทำลายต่อเนื่องเลยเป็นสายไปเลยพระธรรมะของพระพุทธองค์คนประกาศศาสนาธรรมคำสั่งคำสอนไว้เป็นธรรมะที่เป็นไปด้วยความจริงเป็นสัจธรรมคนว่ามาหลาย 2,500 กว่าปีแล้วละธรรมะเรานี่ก็ยังเป็นของจริงอยู่ตลอดกาลคนที่เกิดมายุคใดข้าวใดสมัยใดก็ตามมีความรู้ทั้งโลกสูงธรรมถึงขนาดใดก็ตามธรรมะก็จะเป็นของยืนยันต่อสู่ทนต่อการพิสูจน์อยู่ตลอดพอมันลงถึงความจริงถ้าเลยก็จริงไปแล้วมันก็เป็นของบ่จริงบ่ถึงความจริงก็จะแบบบ่แต่ยังว่าบ่จริงเนี่ยพอถึงความจริงแล้วมันก็หมดทางไปแล้วดังนั้นธรรมะของพระพุทธองค์ทุกอย่างที่ว่างไว้เป็นให้มรดกตกทอดมาถึงเฮาเนี่ยเป็นธรรมะเป็นข้อสัตย์ข้อจริงเป็นธรรมะที่เพิ่นค้นคว้าด้วยการประพฤติปฏิบัติเกิดขึ้นมาจากจิตใจของพระองค์เองว่าเป็นธรรมะที่เราเอาพระสเนเอาหรือเลยฟังมาจากแห่งอื่นเป็นธรรมะที่รู้ในตัวของพระองค์เองเป็นสัจจิบุ
ธรรมะมันเกิดจากจิตใจอันสงบระงับเกิดจากสติสมาธิปัญญาที่แท้จริงว่ามันธรรมะที่คิดขาดไปแล้วถ้าหากผู้ใดประพฤติปฏิบัติผิดไปแล้วก็เรียกว่าหรือปฏิบัติก็ถูกหรือว่ามีความเห็นเป็นไปตามแบบนี้ก็ตามก็เรียกว่าเป็นความเห็นของเขาผิดอีกส่วนพระพุทธองค์ก็ยังเป็นของจริงอยู่ตลอดกาลทางท่านพระเรียกว่าศาสดาหรือสัมมาสัมพุทธะเป็นพระพุทธองค์ที่รู้แจ้งเห็นจริงในเรื่องทั้งหลายทั้งอดีตและอนาคตหมดทั้งมือโลกผ่านแต่โลกทั้งหลายก็ต้องยอมรับธรรมะของพระพุทธองค์เป็นของจริงท่านสอนเป็นตามหลักธรรมชาติละความจริงที่มีอยู่ในตัวมนุษย์ระดับต่างๆไม่ได้เอาแห่งยืนมาต่อตามอาการตามปฏิกิริยาซึ่งแสดงออกทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตใจเท่านี้ไม่ได้เอาแห่งยืนมันพูดไปแล้วก็เป็นความจริงอยู่ตลอดขณะธรรมะอันนี้จะว่าเป็นของยืนยันต่อสู่กับความจริงกับโลกอยู่ตลอดเว้นแต่มนุษย์คนทั้งหลายที่ว่าสนใจเอาไปตามอารมณ์ของตนเอาไปตามความคิดความหมายของตนเองหรือเอาไปตามอำนาจไปตามถึงมันดึงพาผ้าไปในด้านไปบ่ดีก็ไปทำเรื่องของเขาโลกหมดทั้งโลกสหายกับเพื่อนปฏิบัติตามธรรมะคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วมันสิเย็นมันของหน่อยเดินความสงบสุขมัดทั่วแผ่นดินนี่แหละแต่แล้วมันกับนี่ถึงสิบ่ดีแล้วไม่แอบแฝงแทรกอยู่แน่อำนาจไปต่ำถ้าพูดตามหลักธรรมะเรียกว่าเป็นตัวกิเลสก็คือเป็นมนทินอันหนึ่งที่พยายามยุยงส่งเสริมจิตใจให้หันเหไปในด้านไปต่ำโดยเขาไม่ได้รู้เท่าถึงการหรือว่ารู้วิธีการของเขาเรียกหมายความว่ามีปัญญารู้เท่าเขาหรือว่ารู้เท่าขนาดถ้าหากผู้คนมีปัญญารู้เท่าท่านในเหตุการณ์ต่างๆจนมันเกิดขึ้นจนจิตใจมันย่อมจำนวนย่อมรับแหละมันก็หมดท่านมันรอโลกผู้สมือเนี่ยให้วุ่นวายอยู่บนโลกก็จะดินแต่เรื่องของของบ่ดีนี่แหละแต่เฮาสำคัญว่าเป็นของดีโลกมันเป็นกันด้วยอย่างนั้นหรอกวุ่นวายกันเรื่องทุกคนทุกแห่งว่าเรียกขาดกันมันนะเกี่ยวกับการอยู่การกินการเดินการเปิดการเพิกการเสียสยานเหิมมาอ่านพันอย่างยุ่งกันจะมัดทั้งโลกอ่านกฎหมายทะเลกับว่าไหวธรรมะมันไม่เยอะแบบมันมีกฎหมายกันยังไงนี่แทรกก่อนสักหน่อยสั่งกฎหมายลักษณะอาจจะกฎหมายแต่พาณิชย์กฎหมายยังว่าอ่านพันอย่างแค่แล้วแต่ยังรักษากันไม่ไหวเรื่องที่เหลือมันจะหาวิธีการแก้ลดหลอดออกไปนี่ช่องว่างเยอะว่าหน่อยก็แล้วจนเป็นเหตุให้วุ่นวายกันเรื่องนี้ถ้าหากว่าแต่ละคนมาสนใจในเรื่องธรรมะไม่ต้องเอาหลายตามเจ้าของที่น่าเลยเอาแค่ขึ้นหาตัวในโลกตอนนี้มันก็เย็นเลยว่าเครื่องโลกเกือบหมดแล้วธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนไปตามหลักความจริงในสิ่งหาปาหน้าหาไม่ให้เบียดเบียนซึ่งกันและกันหาไม่ให้เบียดเบียนเรื่องหาทำลายชีวิตของมนุษย์และสัตว์ทันหน่อยทันใจแม้นมั้งแต่แล้วเพิ่งจะพ่วงแต่การกินยาจะเพื่อตายทำไมกินเนื้อวัวก็ยังกินได้ไม่มาในทางบริสุทธิ์เพิ่งจะแบ่งเลยบ่ได้ทำด้วยเจตนาของเจ้าของอีกให้ละไปเป็นได้เพื่อจะดีข้างไว้ขึ้นเป็นผู้มักน้อยสันโดษหาแต่ในทางที่ดีที่ชอบมันก็สบายเพราะแห้งเลยนี่ว่ามันจะเพียงแค่ว่าจิตทำไร่สันเดินทำไร่หอตัวเจ้าของอีกทำไร่หอโลกสาธารณะอยากทำไร่หอศาสนาซึ่งเป็นหลักความจริงตัวโลกตัวพิจิตรเขาเหลื่อมใสนับถือยึดเป็นสรณะส่วนมันจะทำไร่ตัวเองสำเร็จหากที่สินสนิทแค่นี้ก็ยืนไปเลยไกลเลยนั่นแหละปานะก็เลยอยู่ก็เลยอย่างกันช่วงนี้พากันทำไร่กันยิ่งกันพูดกันว่ามองหน้ากันยิ่งกันติดหมดเนี่ยอยู่ในโลกในสารจนหาว่าไปวันนี้นักขอความว่าเรื่องกับหาข้อเรื่องข้อเล่าว่าคือตัดเส้นชีวิตหาเรื่องแค่ความอยากหาเห็นซ้ำแล้วความอยากคือความอย่างไรอย่างดีคนแบบนี้ถูกกันไม่ก็ว่ากันไปเดี๋ยวตำรวจมันจะยุ่งใช้กันด้วยวัตถุดิบชิ้นหน้าตัวนี้แหละแห่งตัวสำคัญดิโลกทั้งหลายแหละมันจะหาวัสดุของมาเลี้ยงป่าเลี้ยงท้องหาเลยพัดลำแรงเพื่อทางหลังในทางนี้และทางบดีเนี่ย
ไหลมากเลยก็ไม่แย่งไม่ซิ่งมาเอารับจะเปรียบที่เกิดเหตุเรียมรานท่านอย่างยุ่งอยู่ในโลกในสารเนี่ยร้องกันยิ่งกันถึงกันนับเลยมองยิ่งดีในของเสียของไหลมาไปยิ่งดีของมันพูนหลายตัวขอว่าให้กันเนี่ยเอาซิ่งเอาขาเดียวจะเอาของไปเลยคุณมันอยากไปถึงขนาดนั้นนี่ให้ก็ยิ่งพัฒนาไปอีกเขาวันไม่ได้หรอกเขาก็หาไปท่านใหม่โลกมันก็เลยวุ่นกันนะเมื่อรักษาสินหามันนึกว่าเป็นของเล็กๆน้อยๆของพระพุทธองค์คนผู้ที่หน้ามันจนโลกชัดเป็นแหละโลกทั้งหลายสิ่งอุบัติเกิดขึ้นได้เป็นสัตว์หรืออุบัติเกิดขึ้นได้โลกกันนี่จะต้องอาศัยรักนี่รักสินหาเป็นเครื่องอยู่ถามว่านี่แล้วเราวุ่นวายหรอก็บ่ถือสัตว์สุจริตมัวแต่ได้คุมให้แน่นมัดไม่โลกเลยตัวที่สามก็เป็นตัวกันนี่ตัวนี้ตัวมันหมดไว้เลยว่าต้องโลกต้องเป็นดินยุ่งเหยิงเลยยุ่งเลยยุ่งเงินไปเยอะอะไรก็เลยยังเขาเห็นกันแน่จะใกล้คิดใจเขาถึงเรียนแต่ว่าพอเป็นตัวที่บัตรสินทำก็คิดก็เลยมันก็ยังต่อไปอย่างนั้นเพ่งหน้าเพ่งหลังต้องหน้าต้องหลังอารมณ์เนี่ยเขาก็แก่ตายจะความเล็กคือความก็ยังติดมาอยู่มันยึดมันถือมันเลยพระพุทธเจ้าพระเจ้าสอนให้ที่หน้าเห็นเป็นของอสุภะอสุภังเป็นของบ่สวยบ่งามให้ที่หน้าเป็นของบ่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาว่าไว้ยุ่งกันแต่แล้วใจมันย่อมธรรมะมันย่อมเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ทำให้เพื่อนทะเยอทะยานเถิดเถิงในยุ่งกันเนี่ยของบ่นั้นมันก็เป็นของกายเป็นของบ่เที่ยงเป็นของตัวกระโปรงสมมุติสมเลยเพื่อจะหุยกันเลยแต่ใจมันย่อมหลับมันก็เป็นของดีโมนเขาได้กล้องได้ใส่เขาขอน้ำผู้ผีผู้เยาว์ก็นำเรื่องสบายดีอยู่เพราะมันโลกเราไม่เป็นสิ่งโง่สำเร็จแต่ว่าเราคนเท่าพระพุทธองค์คนนึงเป็นเจ้าข้ามหากษัตริย์คือจะเคยแสดงก็ยังถูกจะเรื่องแต่สอนเรามันก็ยังว่าฟังกันสนใจคนเท่าอันนี้เรามันเดือดร้อนคนไว้นี่ถ้าคนลุกผู้คนจางหาโบคนนั้นมันให้ก็มาเรียนเก่ามาเรียนเก่ามันนำกันคนไล่อยู่คัดกันซาได้เลยมาเลยเข้าสู่ก็เลยโลกอันนี้มันเป็นเรื่องขึ้นสังวันมาจะขึ้นสังวันอยู่เหลืองเอาไปขายกันเรื่องหลอกเรื่องหน้าตาได้ขายหุ้นกี่หุ้นเดียวกันไปเลยมันลูกคนหันไปแต่ก้อนก็ว่าขายมันขายเข้าไปพวกนี้ก็พันนักทำอะไรนั่นแทงนำไม่ได้เข้าไปเลยเป็นโลกให้ใครเจ็บสายใครต่ำไม่รู้ว่าโง่เท่าไหร่ให้เพราะงูหนอนไม่ได้ถามเลยโลกทั้งหลายแหละมันไปเข้ามาหนึ่งเรื่องผู้ใดก็เห็นกันแต่ว่าที่หน้าพวกเรามันของดีตัวของวัตถุสัตว์ตุจิตัวมูสาในที่การตัวที่อันนี้ถ้ามันเห็นนั้นมันจะหาทางออกเลยบ่ย่อมนั่นมันเป็นของบ่ดีมันนี่ก็เอากิเลสก็มาแตกมาพกมาพุ่มหุ่มห่อเหมือนมีมดล้นท่าเลยกันไปตามภาษาของเขาอันนี้คนสอนมาวัดกับเลยแล้วคนเล่นเห็นไพ่ของมนุษย์อยู่แล้วของเราเนี่ยมาทำร้ายตัวเองมันค่อยทำร้ายมันโดนและจัดดึงมาอยู่ในข้อมทุกอย่างการทำมิตรกับแต่ว่าเจ้าของทุกข์ยุ่งกันมอย่ำหลับในสันใจว่าเห็นมันไม่คือหรอกแม้สิหูขั้วมันโยกตามฉันไม่เห็นมันไม่ย่อมว่าเป็นงานสุภาพมันสันใจมันไม่เห็นเองมันไม่ย่อมว่าจะปากคือว่าจะปากผิดก็ไม่เลยเขาก็ที่สูงก็เลยมันไม่เห็นมันไม่ย่อมแต่ของมันเปลี่ยนไปตุกเป็นสามมันก็หวงอยู่ทำไมใจมันเป็นตัวสำคัญแต่หากเขาไม่แก้ใจไม่เห็นเองมันไม่ย่อมเราครูบาอาจารย์คนเห็นมันก็เลยขึ้นมันก็เลยสงสารมันก็เลยตวาดไปห้องไปกระซากแขนหรอกอันนั้นเป็นว่าคนให้เลยแต่ถ้าก็ว่าเขาเห็นเล็กน้อยมันเรียนมีเรียนผ้าหรือว่าไอ้บายของติดเป็นไข้มันก็ว่าเขาจะให้กันเลยตีเยอะกับเหลือแล้วคนลูกเก่าตีลูกตีเก่าเมื่อมันตีเลยข้อมสงตีเลยข้อมเกี่ยวข้อมทั้งตีเลยข้อมสงสารแต่หาไม่กินมันก็จะตายแล้วกินยาติดคนจะมีเรียนผ้ามันก็ติดบาดมันก็เจ็บมันก็เสียยากพออย่างเนี้ยมันก็ตีเอาเนี่ยให้เนี่ยภาวะเต้นตีตรงนู้นเขามาตีเพื่อวิชาอาฆาตอย่างตีเพื่อสงสารอย่างนั้นเป็นไปทางบดี
เรื่องของครูบาอาจารย์มันเป็นว่าให้แห้คนเห็นมันผิดหลายแต่เฮาไม่เห็นมันผิดเลยมันก็ได้นำไปแห้ยันบ่ผิดยันบ่ลดละที่เหตุที่ทำเนี่ยคนได้ว่าให้แห้คนเราคนให้ท่านอย่างนี้คือความบ่รู้ตัวนี้ตัวสำคัญแต่มันก็ทุกข์แห้มันโมโหเมื่อหรอกสำนักนั้นเขาเอาไฟฟ้าช็อตแล้วผมก็เรื่องอยู่ถึงตัวเรื่องของกิเลสมันครับผมมักผมนี่จะกลับจะกลายมาเลยว่าได้สิว่าว่าจะของเกิดมาจะกลับจะกลายเกิดมาจะกลับจะกันแหละมนต์ดอกมนต์เขาเนี่ยเอาร่างกายมาถมแผ่นดินเป็นแผ่นดินก่อนใหญ่ๆเห็นบ่อยางว่าพระองค์คนเคยแต่ของเคยว่าตั้งมีปัญหาวันที่ว่างสักน้อยนึงพอถึงนี้วันนั้นฉันจะหันว่าพวกนี้กองข้นจะบอกหาบ่ได้เคยมาตายอยู่ผมแผ่นดินนี่จะเคยเลยเป็นแผ่นดินนี่นั่นแสดงว่ามนต์เขาจนว่าเคยเป็นว่าลื่นจนทำไมจะนั่นเป็นนิสัยที่พอกระดูกหลังเราเขากับนี่จะหวงงูแต่คอยตุ้นเนี่ยเลยงูข้อได้เลยการงูสานี่ที่จอดที่ทับผู้แล้วคนจะฆ่าออกจากบ้านเจ้าของติดตายมันงูเมื่อเลยเพราะฉะนั้นพวกติดตัวกลางตัวเขียวเท่ขัดเท่ใส่ไปเลยกับแสนสัตว์มากที่ว่าข่าวผู้ยืนออกมาเนี่ยมันคนค่อยๆตายเลยคนทำว่าเราซื้อตัวถึงขนาดนั้นเลยแต่คนพ่อแม่ผู้ใจเนี่ยเขาจะมันเขาจะโม่คอยคาดว่าเป็นดีพอแล้วดูถึงตัวอยู่มันเพราะมันหนาแค่มันเป็นสายๆกับผ้าโลกมันว่าจะหนาเลยแต่เมื่อวันนี้ก็ยังมันก็ดึงออกมันก็ห้าแห้งเอาข้อมให้ตอนนี้วันที่เป็นคนมือในการภาวนามันขาดจะต้องเอาข้อมให้ว่าเอาอย่างตีเลยทรมานเราสักคนทั้งขอทรมานกลางเพราะเราหาไม่กินงั้นแหละปลูกเอารถไปวิ่งปลูกแขนต้นไม้ที่ใครเป็นมากก็ไม่ได้ยุ่งมือเป็นเรากล้วยเป็นก้อนรับกล้วยน้ำนี่หวานอาหารเนี่ยพออ่อนเลยแล้วเขาเป็นทรมานไม่ได้แต่คนเขาไม่ใครทรมานแต่เนี่ยป้าจะตามมาลุกมันจะบอกเราไม่ก็ดูว่าแห้งเงินมู่คนเมื่อเราไปอีกทางโลกเราไปที่โง่ข้อมาสับโง่ข้อมาขาดเลยมันถึงใกล้กันเนี่ยเราไม่รู้สึกว่าคนเมตตาสงสารครูบาอาจารย์เพื่อนคนเราที่ให้แม่ประกาศไปไกลแล้วก็หัวเงี้ยนะหัวของว่าดีแล้วเรื่องของแต่บอกง่ายๆเลยว่าหัวขี่ตามภาษาหัวของเราต้องเห็นหัวของตายหัวของที่นี่เป็นกองโลกกองไฟกองเลือดกองยางที่ตัวของเขาว่ามันจะของดีแบบนี้แต่เขาว่าดีแล้วพึ่งฟังกันเลยจะพูดอะไรเลยเรื่องนี้เขาบอกที่หน้าเป็นคันเสือบ่อใหญ่ตอนนี้ปัญหาเดือดร้อนเพื่อเลยแต่ต้องกระเตื้องคนใครๆก็เป็นเอาเป็นเสียงให้คนห้องพักมาแพ้เลยหลายผู้บาจับแต่แล้วก็ได้ปัญหาแล้วคนนั่นแหละในเท่าเหตุจะตามคนว่าไว้ทั้งทายก็ติดแต่ว่าอะไรไปเพ่งเรื่องโทษนี้เพราะมันโกรธจะต้องตั้งสติกำหนดเบื้องใจกับของหรอกโกรธมันเป็นอะไรเหตุสาเหตุอะไรไปจังหวะว่าแล้วมันเป็นยังหอโค่นขั้วอะไรนี่ตัวเราไม่ได้ไปเพ่งเรื่องทางอื่นแต่นี่เห็นว่าขึ้นเราไปจบอารมณ์แบบนั่นมาบ่อยมันไม่ไม่เราก็จะภาพไม่เหลือที่มาบอกนี่ก็สิเห็นว่าผู้อื่นก็ดีอยู่ตลอดเจ้าของยังดีอยู่นี่มันเป็นเรื่องของจิตวิมานเป็นเรื่องของข้อเห็นซึ่งว่าดูเท่าทุกสิ่งอันนี้คนใช้วาอย่างของนักเสือว่าแต่ว่าพ่อแก้ไขได้เราโอ้ยอันนี้ว่าในคนวาอยู่อันนี้ใช่พ่อข้างเสียงทองแก้คนว่ามันเป็นไรจะเราไม่เสียได้เลยไปหาเด็กไปไว้คนง่ายให้ไม่ง่ายไปเรียนไปมึงรู้ถึงว่าอะไรออกหูมันมีตามันมีเสียงมันมีหูด้วยเลยตามมันมีมันซึ่งไปเห็นหนึ่งมือถือเป็นที่เขาเลยนี่อย่างเพราะว่าจะมันถึงนี่แบบเป็นท่านได้ใจเนื้อเล็กปลาหกอะไรแบบง่ายไม่ง่ายอะไรทำทับสมเงินจะเกิดกันแต่ของสมาธิหน้ามันมันเข้ามันมีหูมีตามันเป็นพวกเพลินนี่หูได้เห็นว่ายังพระพุทธเจ้าพระมาเทศโกรธมาตัดแต่ละองค์นี่จนกระเทือนกระทั่งวันไหวเขาพัฒนาจนยอดรอดแม่นมหาสมุทรตีฟ้องขน้องขึ้น
คนเทศก็จริงเนี่ยแต่พวกเราจะยิ่งมันโลกคนเทศแต่ตอนนี้มาคนจะเคยแขนเคยหลังเคยปวดเขาเนี่ยก็หูหนวกจนคนมามันจะว่าไปน้ำมูกยังมาฆ่าโรคยังสิมันต้องเอาเจ้าของมันทำมันจะอยู่มีหูหนวกตากระบอกคนเลยคุณงามคนนี้มันจะกัดจะกลมมาเลยเขาเพื่อจะพอเจ้าตัวข้างโรคด้วยแต่มันก็ไม่เห็นน้ำบนก็ไม่เห็นน้ำบนคนละหูหนวกตาบอดคนนั้นก็คนนั้นนั่นจะไปปวดเลยคนเงี้ยก็ไม่ใช่ใจมันร้องว่าสบายเลยหรออยากมีมุ่นไปคนวายแต่ยังไงไม่ได้ยกแต่มันร้องทางเส้นนี้สมมตินี่เรื่องกระทบกระเทือนมันจิตพูดมันเลยนี่พระพุทธเจ้าเป็นประจันน้อมสติตั้งสติมากำหนดลงใจเจ้าของสอนใจเจ้าของการไปเพ่งเล่นทางเรื่องแบบนี้หรอกไม่ได้เพ่งกดผู้อื่นไม่รับเป็นเจ้าสั่งหมักสั่งคำสองหลังคนตัวเขาที่มาแก่ของเขาเยอะนี่ภูมิมาต่อยนี่ภูมิมาหล่อมันขึ้นมาเขาแก่ของเขาไปเยอะไม่ได้ประโยชน์จากของนี้แต่มันจะพอกันเขาดีแล้วเขาถึงไม่ให้อย่างเขามันจะบ้านเลยนอกท้าเต็มหันเลยเขาว่าดีนะเขาว่าจะกดและถามว่าที่แก่จะใช้ที่ใจรู้ว่ารู้เท่าเลยแต่แค่เรียนของมันหล่อเขาให้หลงกลับหลงคงนะครับจะกัดเรื่องหมดดอกหมดเถานี่จะกัดจะกบมาเนี่ยผมว่าเมาไปตามมาล้มแรงถึงแรงนี้เจ้าหน้าที่พาไปเลยคือจะเล่นกันแรงเข้ามาล้มเดียวกันผมว่าจะว่ามันทุกข์มันเนี่ยเราจะเขาไปนั่งแก้ไปนั่งตายไปนั่งจะอะไรกันของมันนี่มันต้องให้ได้ประโยชน์ไปนั่งยืนได้เท่าไหร่นี่ต้องการธรรมดามันต้องเอาความจริงมันไม่หลายเลยล่ะเรื่องตัวที่หาที่มูสะเอาตัวร่างโอ้ยตัวนี้มันก็เห็นได้ชัดเลยเลยก็เห็นโทษเห็นไพ่มันเลยแต่ก็เอาอยู่หอดสิ้นที่เราอยู่ตรงนี้เห็นว่าโลกก็เป็นแต่ต้องมารู้ตัวนี้ต้องเกิดต้องเพิ่มต้องลงเพราะว่าสติกับใจมันอยู่คนละมุมคนละแก่เราพระพุทธองค์สอนแล้วเข้าใจเข้าไม่เห็นไปตามคำสอนเขาเป็นเราต้องแก้เรื่องของตัวเองด้วยเนี่ยถ้าเห็นทันลงไปแล้วมันเกิดเพราะไม่เอาเรื่องทุ่มเทกำลังในการปฏิบัติเป็นจริงทำประโยชน์ในแก่ตนอะไรกันทำประโยชน์ในแก่มูลหลายตัวแห่งดีให้ช่วยเหลือที่จะการงานต่างๆในซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่มูแก่คณะแก่ศาสนาหรือแก่วันว่าอาวัตทำให้กันนำได้แบบไม่ได้แค่เนื้อแค่ตัวเองเป็นมาการทำประโยชน์นั่นแหละประโยชน์ส่วนในส่วนรวมผลมันสะท้อนกลับมาสู่ตัวเจ้าของอีกแต่พวกนี้ก็จะได้เราเป็นทำของเยอะเนี่ยเงินมันได้ประโยชน์เจ้าของมันผู้คนนี้มันน่าคนนี้ได้ผู้เจ้าหนึ่งก็ไม่จะหาทางสบายใช่ไหมเอาตามอำนาจของกิเลสมันเกี่ยวข้องไปแล้วจะหาทางสบายอย่างเรานอนตอนนิดนึงแต่ได้ที่ไหนแต่มันทำไม่ได้ประโยชน์ก็เลยเป็นเหตุในยุ่งคิดใจเจ้าของให้ก่อนน่ะเจ้าของก็เลยสอนไม่ได้เรียนนั่นก็ไม่ได้ประโยชน์ยุ่งไปเลยยุ่งสบายการมาเป็นปฏิบัติมันต้องคำนึงถึงเหตุมันหลายผลมันเกิดถึงแค่ไหนขนาดไหนก็ตำรวจตรวจตาไปพวกว่ามันจะเห็นไปตามใจเรื่องเห็นไปตามในท้ายกับเห็นไปมันก็ต้องมีหลักในการปฏิบัติเข้ามาอะไรเห็นอะไรเงี้ยอะไรมาเลยในปีนี้เป็นในปีหน้าเป็นในเดือนนี้ในเดือนก็ไปเป็นหนุ่มอย่างนี้ที่ในด่านนี้แล้วมันขาดตรงพวกของต้องแก้ไขส่งเสริมเพิ่มเติมไปเรื่อยๆเพราะมันถึงอยู่ไปแบบนี้เราเล่นไปแค่อันที่มือเป็นหน้าที่ของอันหน้าของแต่ละคนเลยคนขวดถึงเรื่องก็เป็นอยู่ก็เป็นมากก็เป็นไปเขาอยู่ของนี้แต่ว่าถ้าจะนอนเฉยเห็นอะไรก็ข้าวไปก็มันจะไม่ติดกันไม่ติดแม้แต่ผลท่าของเขาก็ต้องนั่งตามสายท่านมาเพราะท่านมาเฉพาะผู้ใดท่านมาเฉพาะสงฆ์หรือเฉพาะตัวเองหรือเฉพาะผู้ใดยังไงของอะไรมาอย่างไรของผู้ยังหนาได้หรือว่าพอได้ก็จะชั่วผู้ใดอันนั้นมันเรื่องของวิปัสสนาที่จะเพิ่มอยากทานอยู่ทำเรื่องน้อยเพราะนั่นเป็นข้อได้หมายถึงว่าคนนั้นท่านยังใช้ปากเลยแต่สำนักหนึ่งที่พูดอย่างนี้แค่จะต้องวิ่งเลยมันจะคล้องดีเอาคล้องดีให้พ่อเราเอาเงินมาท่องให้เราไม่รู้เป็นสิ่งว่าข้าว
แต่มันกล้วยก็บักแตงหน่อยถือก็ไม่หนักเลยนี่มันเห็นแค่กินหันอันนี้ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นของเลื่อยตัววัตถุท่านหรอกเป็นนิ่งกินต้องทำกระใสๆโอ้ยมันเจ็บเท่าธรรมะทำการสับสังของพระโตแต่เข้ามาเห็นว่าเป็นของธรรมะของอื่นเป็นของธรรมะไม่เป็นเรื่องขณะการเราคนปฏิบัติสักพักรักไปบางคนเลยเราไม่เคยสนใจน้ำมือเราเคยว่าทราบเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กเรื่องธรรมดาอันที่เรานี่จะบอกเพื่อเตือนมือคู่เหตุดีกับเหตุดีสุดท้ายแต่พวกนี้ยังไม่สนใจเรื่องกันนี่เพื่อจะให้ดีไปนั่งกันมัดมูหนึ่งมันดีแต่เรื่องของว่าดีมันก็จะเห็นเลยแต่มันหนักเห็นเยอะแต่ทั้งที่ว่าถ้ามันจะทิ้งไว้ที่ร้านเลยของมูจิตวิญญาณเลยหายบอกกันไอ้เรื่องมูเรื่องทางานมันกับพวกนี้ยุ่งยากหายบอกกันแล้วเนี่ยยุ่งใจกันเนี่ยนั่งกันบอกกันว่าหาจะเข้าประทุมการประทุมเป็นการมากผมม้วนร่วมลงไม่ระยะของเจ้าบ้านจะรู้หรือที่อะไรอย่างนี้เรื่องที่รู้เห็นในเล็กน้อยเล็กน้อยมันสลับซับซ้อนทุกวันในมุมเลยแกเลยพวกที่ยุ่งร่วมกันอยู่แล้วกันมันเห็นยังไงว่าแต่ว่ามีชั้นมีญาติเดียวเห็นกับหูกับตาแล้วก็จะแก้ไขปรับปรุงแก้แบบใดที่เชื่อก็ว่ากันเพราะว่าง่ายเลยมันง่ายหลายแบบซึ่งเขามาทำแต่จะง่ายเกี่ยวดีแล้วมาทำมัดผ่านกันทั้งที่ว่าไม่อยากจะเจ้าของว่าเจ้าของไปพูดบาปอยู่ทั้งที่แต่มันจะพูดพ้องนี้แต่ไม่ใช่ที่แท้เป็นเจ้าข้าพาดนี่ปัญหาทางออกของคนเนี่ยไม่ย่นเทียบของมันเลยของว่าจะไม่เห็นในปัญญาแต่ในใจก็อย่างนี้ถ้าเจ้าของห้องก็อยู่ของเราที่ยังไม่ได้แต่หลักของคนเป็นพระผู้รักผู้ให้เขากับยุ่งเรื่อยๆเลยแต่ว่าในนั้นได้ก็ได้แต่ตามเรื่องของมันเป็นของภายนอกมันเป็นถามว่าระบาดส่วนหนึ่งมันเป็นหลักภายนอกแต่ส่วนข้างในเขาก็ยังมีอยู่เพราะว่ามันนี่มากเลยเขาก็ไม่มาตามเรื่องมันแต่ว่าเลยเราที่ชอบจะเรียนรู้แบบที่เรียนกับไปเรื่อยๆศึกษาเรื่อยๆเขาก็ไม่ได้เกี่ยวของอันนั้นให้สุดนะครับตั้งค่าของเขามันจะเป็นตัวเขาเลยก็เลยเป็นเรื่องของเขาในเรื่องปัญหาต่างๆซึ่งที่นี่คือในมูลในคณะจะได้กับศึกษาหาเรื่องกันเลยนี่เป็นต้นขั้วกับการเวลาแล้วครับ